ในอดีตการอันแสนไกลโพ้นเมื่อครั้งที่พุทธศาสนานั้นมีพระศาสดาชื่อพระวิปัสสีพุทธเจ้าในคราวนั้นในเมืองแห่งหนึ่งยังมีเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าอวโรชะและชายหนุ่มที่เป็นหลานชายของมหาเศรษฐีก็มีชื่อเดียวกันครั้งหนึ่งเศรษฐีผู้เป็นลุงอยากจะสร้างกุฏิถวายพระวิปัสสีพุทธเจ้าเพราะเชื่อว่าจะทำให้ตนเองได้บุญกุศลมากส่วนอวโรชะผู้เป็นหลานชายพอได้ยินเรื่องนี้ก็มีใจยินดีอยากจะร่วมบุญกับผู้เป็นลุงจึงได้เดินทางไปพบกับลุงที่คฤหาสน์ข้าได้ยินมาว่าท่านลุงจะสร้างคันธกุฎีถวายพระพุทธองค์ข้าอยากจะร่วมสร้างกับลุงด้วยจะได้หรือไม่ฝ่ายผู้เป็นลุงนั้นคิดว่าตนเองมีทรัพย์สินมากมายมหาศาลอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปขอกำลังทรัพย์จากผู้อื่นหรือแม้แต่ทรัพย์จากหลานชายมาร่วมด้วยจึงได้ปฏิเสธไปไม่ได้ดอกการบุญครั้งนี้ข้าคิดจะทำด้วยตัวเองเพียงคนเดียวไม่ได้คิดจะขอความช่วยเหลือหรือขอความร่วมมือจากใครเมื่อได้ฟังคำปฏิเสธของลุงอวโรชะผู้เป็นหลานก็ไม่ได้นึกเคืองแค้นแต่อย่างใดเพียงแต่คำร่ำลาผู้เป็นลุงแล้วก็กลับบ้านของตนทั้งยังตั้งใจเอาไว้ว่าเมื่อลุงอยากจะสร้างคันธกุฎีเพียงลำพังตัวเขาก็จะสร้างศาลารายเอาไว้รอบๆในบริเวณเดียวกันเมื่อตั้งใจเช่นนั้นแล้วก็ได้เดินทางไปทูลขอให้พระวิปัสสีพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้เขาสร้างเมื่อได้รับการอนุญาตอวโรชะก็ดีใจมากรีบกลับบ้านมาสั่งบ่าวไพร่ให้ตระเตรียมการทุกอย่างเป็นอย่างดีเช่นให้บ่าวไปเลือกต้นไม้จากในป่าโดยเลือกต้นที่ตรงสวยขนาดกำลังดีหมายจะทำเป็นเสาศาลารายแต่ไม่ได้เป็นเพียงเสาธรรมดาเท่านั้นเพราะเขาได้สั่งให้บุเสาด้วยทองคำบ้างบุด้วยเงินบ้างบางต้นก็บุด้วยอัญมณีทั้งยังสั่งให้ทำขื่อคานกรอบประตูบานประตูหน้าต่างหลังคาและเครื่องอิฐทั้งหลายให้ประดับด้วยอัญมณีเรียกได้ว่าเป็นศาลารายที่สร้างด้วยอัญมณีทั้ง7ประการอวโรชะผู้เป็นหลานได้สั่งให้คนงานสร้างศาลารายให้มียอด3ยอดซึ่งทำด้วยทองคำสุก1ยอดแก้วผลึกและแก้วประพานอีกอย่างละยอดจากนั้นก็สั่งให้สร้างมณฑปประดับด้วยแก้วเมื่อสร้างศาลารายเสร็จแล้วสิ่งที่ประดับอยู่ภายในก็ล้วนงดงามวิจิตรพิสดารและล้ำค่าเช่นเดียวกันโดยอวโรชะได้สั่งให้ตั้งธรรมาสน์ไว้และเท้าแขนของธรรมาสน์ได้ทำด้วยทองคำสีสุกแคร่ทั้ง4ก็เป็นทองคำเช่นเดียวกันจากนั้นก็ให้ทำแพะทองคำเอาไว้4ตัวตั้งไว้ใต้เท้าทั้ง4ของอาสนะและให้สร้างแพะทองคำอีก2ตัวเอาไว้ใต้ต่างสำหรับวางรองเท้าอีกทั้งยังสั่งให้สร้างแพะทองคำอีก6ตัวตั้งไว้แวดล้อมรอบมณฑปนอกจากนี้ยังสั่งให้คนงานถักธรรมาสน์ด้วยเชือกเส้นเล็กด้วยจากนั้นก็ให้ถักด้วยเชือกทองคำตรงกลางแล้วให้ถักด้วยเชือกแก้วมุกดาด้านบนส่วนพนักของธรรมาสน์ก็ทำด้วยไม้จันทร์เมื่อสร้างศาลารายและตกแต่งภายในอย่างสวยงามจนสำเร็จเรียบร้อยดีแล้วอวโรชะผู้เป็นหลานก็ทำบุญฉลองศาลาด้วยการนิมนต์พระวิปัสสีพุทธเจ้าและพระภิกษุมากมายถึง6,800,000 รูปโดยเขาได้ถวายทานตลอด4 เดือนมิได้ขาดเลยสักวันเดียวและในวันสุดท้ายก็ได้ถวายไตรจีวรแด่ภิกษุเหล่านั้นซึ่งจีวรนั้นก็งดงามและมีมูลค่ามากด้วยพระบุญใหญ่ที่อวโรชะได้ทำในชาตินี้หลังจากที่เขาสิ้นอายุไขบนโลกมนุษย์เขาก็ได้เวียนว่ายตายเกิดอยู่หลายครั้งหลายคราทั้งเป็นเทวดาเสวยสุขอยู่บนสวรรค์และเป็นมนุษย์ซึ่งในทุกชาติภพเขาไม่เคยพบเจอกับความทุกข์ยากเลยจนกระทั่งในสมัยหนึ่งอวโรชะได้มาเกิดอยู่ในเมืองพาราณสีและได้เกิดอยู่ในตระกูลเศรษฐีที่มีทรัพย์มากมายมหาศาลจนได้สมญานามว่าพาราณสีเศรษฐีและในภพชาตินี้เองที่เขาจะได้พบกับบททดสอบครั้งสำคัญที่สุดของชีวิตเมื่อเขาเกิดและเติบโตอยู่ในครอบครัวของเศรษฐีประจำเมืองจึงได้เข้าเฝ้าพระราชาอยู่อย่างสม่ำเสมอครั้งหนึ่ง
เศรษฐีได้พบกับปุโรหิตที่ในวังของพระราชาและได้พูดคุยกันเป็นปกติจนรู้ว่าปุโรหิตผู้นี้มีความรู้ความสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้เศรษฐีจึงได้เอ่ยถามว่าในอนาคตข้างหน้านี้จะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นบ้างเพราะเขาคิดว่าหากเกิดเหตุร้ายจะได้เตรียมการล่วงหน้าปุโรหิตผู้นั้นได้บอกกับเศรษฐีว่าอีก3 ปีข้างหน้านี้จะเกิดเหตุการณ์ข้าวยากหมากแพงฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลชาวนาชาวไร่จะทำนาไม่ได้ผู้คนจะพากันอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมากเมื่อเศรษฐีได้ฟังดังนั้นก็ได้กลับมาที่บ้านและสั่งให้ทาสีช่วยกันทำไร่นาเพาะปลูกและเก็บเกี่ยวอย่างเต็มกำลังแบ่งข้าวเปลือกสาลีเอามาใส่ไว้ในยุ้งฉางมากถึง 1,250 แห่งกระนั้นก็ยังมีข้าวเปลือกเหลืออยู่เศรษฐีจึงสั่งให้ทาสบริวารนำข้าวเปลือกที่เหลือใส่ลงในภาชนะทั้งหมดทั้งตุ่มไหและหม้อต่างๆเท่าที่จะหาได้แล้วก็ฝังดินเก็บไว้ข้าวเปลือกที่เหลืออีกจำนวนหนึ่งก็ขยำรวมกับดินแล้วฉาบทาผนังบ้านเอาไว้และแล้วเมื่อเวลาผ่านไป3 ปีเหตุการณ์ร้ายที่เรียกกันว่าฉาตากภัยก็เกิดขึ้นฝนฟ้าไม่ตกต้องตามที่ควรจะเป็นไร่นาเริ่มเกิดความเสียหายผู้คนอดอยากจนต้องพากันอพยพหลบหนีไปจากเมืองไปอยู่ตามป่าตามเขาหาขุดเอาเผือกมันและรากไม้กินประทังชีวิตแต่ตระกูลของเศรษฐีก็ยังใช้ชีวิตอยู่ได้โดยไม่อดอยากเพราะได้ตระเตรียมตุนเสบียงกลางเอาไว้มากมายทว่าภัยร้ายนี้ก็ไม่จบลงง่ายๆกลับขยายวงกว้างมากขึ้นและกินเวลายาวนานหลายปีจนกระทั่งเสบียงที่ตุนเอาไว้นั้นใกล้จะหมดลงเศรษฐีจึงบอกให้บ่าวไพร่จำนวนมากนั้นพากันไปหาที่อยู่ใหม่เสียเพราะเขาไม่เหลือเสบียงเอาไว้เลี้ยงดูอีกแล้วขอให้ทุกคนเอาตัวรอดพากันไปหาที่ที่ยังพอมีอาหารให้พวกเขากินหากทุกอย่างดีขึ้นแล้วจะกลับมาทำงานด้วยกันใหม่ก็ได้หรือจะไม่กลับมาอีกเลยก็ได้บ่าวไพร่ทุกคนแม้จะรักเศรษฐีและครอบครัวมากแต่ก็ห่วงชีวิตและห่วงครอบครัวตัวเองจึงพากันเก็บข้าวของอุ้มลูกจูงหลานออกไปจากบ้านของเศรษฐีซึ่งตอนนี้ได้เหลือกันเพียง5 คนคือเศรษฐีกับภรรยาลูกชายลูกสะใภ้รวมถึงทาสอีก1 คนที่ชื่อนายปุณณะส่วนข้าวที่เหลือนั้นตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วทั้งจากไหที่ฝังดินและข้าวที่ผสมดินยาวไว้ตามผนังบ้านล้วนถูกนำมาหุงกินจนเกือบหมดภรรยาของเศรษฐีได้เดินเก็บเมล็ดข้าวที่เผลอทำร่วงหล่นตามพื้นได้ราว1 ทนานและฝังดินเอาไว้เมื่อข้าวที่ฉาบทาผนังไว้ได้หมดสิ้นลงเศรษฐีก็หิวข้าวมากจึงได้ถามภรรยาว่ายังเหลือข้าวอีกไหมนางบอกว่ายังพอเหลือได้อีกสัก1 หม้อจากนั้นนางก็ลุกไปหุงข้าวที่นางเก็บเอาไว้เป็นที่สุดท้ายได้ข้าวมา1 หม้อก็ตักแบ่งเป็น5 ส่วนเท่าๆกันแม้กระทั่งทาสอย่างนายปุณณะก็ยังได้ข้าวเท่ากับผู้เป็นนายทั้ง4ในขณะนั้นเองพระปัจเจกพุทธเจ้าเพิ่งออกจากสมาบัติยามที่อยู่ในสมาบัตินั้นความหิวไม่อาจทำอะไรพระองค์ได้แต่เมื่อออกจากสมาบัติแล้วความหิวก็มีกำลังมากกว่าท่านจึงได้ตรวจดูด้วยทิพยจักษุว่าตอนนี้ฉาตากภัยได้ทำร้ายไปทั่วทั้งดินแดนแล้วผู้ที่พอจะมีอาหารแบ่งปันให้ท่านได้ก็เห็นจะมีแต่บ้านเศรษฐีบ้านเดียวเท่านั้นอีกทั้งยังตรวจดูแล้วก็รู้ว่าเศรษฐีเป็นผู้ใจบุญและมีความศรัทธาท่านจึงได้เสด็จไปปรากฏกายที่หน้าบ้านของเศรษฐีพร้อมกับบาทของท่านเมื่อเศรษฐีเห็นว่ามีพระภิกษุสงฆ์มาปรากฏกายที่หน้าบ้านพร้อมกับบาทก็ทราบได้ทันทีว่าท่านมาบิณฑบาตแม้ตนจะเหลือข้าวอยู่เพียงส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนสุดท้ายเท่านั้นแต่ก็คิดได้ว่าเหตุที่ตนต้องพบกับความอดอยากทุกข์ยากและหิวโหยนี้ก็น่าจะเป็นเพราะตนไม่ได้ทำบุญสุนทานในชาติก่อนเลยและคิดว่าข้าวส่วนสุดท้ายนี้หากตนไม่ได้ใส่บาตรแต่นำมากินเสียเองก็พอจะแก้หิวได้แค่มื้อเดียวเท่านั้น
แต่ถ้านำมาใส่บาตรย่อมเกิดลาภผลต่อตนเองเหลือขนานับอันนับชาติไม่ได้เศรษฐีจึงตกลงใจนำข้าวที่เป็นส่วนแบ่งของตนมาใส่บาตรและได้นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเข้ามาในคฤหาสน์ของตนเมื่อท่านประทับนั่งที่อาสนะเศรษฐีก็ทำการปรนนิบัติด้วยการล้างเท้าให้ท่านอย่างสะอาดสะอ้านจากนั้นได้นำข้าวในถาดนั้นมาวางบนต่างทองแล้วก็ใส่ลงในบาตรของพระปัจเจกพุทธเจ้าเมื่อใส่ไปได้ครึ่งหนึ่งท่านก็ปิดฝาบาตรแต่เศรษฐีก็เอ่ยขอว่าจะใส่ข้าวทั้งหมดนี้ลงในบาตรของท่านและขอให้ท่านได้โปรดสงเคราะห์เขาขออย่าให้เขาได้พบกับฉาตากภัยอีกเลยขอให้เขาไม่ต้องทำมาหาเลี้ยงชีพตนขอให้เขามีอาหารมากมายที่สามารถเลี้ยงดูผู้คนได้ทั้งชมพูทวีปขอให้มีข้าวเต็มยุ้งฉางทั้งหมดขอให้ภรรยาลูกชายลูกสะใภ้และทาสผู้นี้ได้เกิดร่วมกับเขาทุกภพชาติและได้อยู่ในครอบครัวเดียวกันเช่นนี้อีกฝ่ายภรรยาของเศรษฐีพอเห็นสามีใส่บาตรทั้งหมดโดยไม่ยอมแบ่งข้าวเอาไว้กินเลยนางก็คิดว่าไม่ควรที่จะกินข้าวเช่นกันนางจะขอทำบุญเช่นเดียวกับสามีจึงขอใส่บาตรด้วยข้าวทั้งหมดในส่วนของนางทั้งยังเอ่ยขอพรกับพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าขอให้นางอย่าได้เจอกับภัยแห่งความอดอยากนี้อีกเลยขอให้อาหารในถาดของนางนั้นเต็มเปี่ยมอยู่เสมอแม้จะมอบอาหารนี้ให้กับชาวชมพูทวีปทั้งหมดแต่ตราบใดที่นางยังไม่ลุกขึ้นก็ขอให้อาหารเต็มถาดเหมือนเดิมและขอให้ได้เกิดเป็นภรรยาของเศรษฐีเป็นแม่ของลูกชายลูกสะใภ้เป็นนายของทาสปุณณะเช่นนี้ทุกชาติไปฝ่ายลูกชายลูกสะใภ้เมื่อเห็นพ่อแม่ทำเช่นนั้นตนก็ทำบ้างด้วยการถวายข้าวในส่วนของตนเองจนหมดและลูกชายก็ขอพรว่านับจากนี้หากเขาถือถุงเงินอยู่ 1,000 กหาปณะแม้จะบริจาคเงินแก่ชาวชมพูทวีปทั้งหมดแต่ก็ขอให้เงินเต็มถุงอยู่เสมอไม่มีวันพร่องส่วนลูกสะใภ้ก็ขอพรว่าหากนางตั้งกระบุงใส่ข้าวเปลือกไว้และแจกจ่ายแก่ชาวชมพูทวีปทั้งหมดก็ขอให้ข้าวเปลือกนั้นเต็มกระบุงของนางอยู่เสมอฝ่ายนายปุณณะผู้เป็นทาสก็ถวายข้าวในส่วนของตนเช่นกันและขอพรว่าให้ได้เกิดเป็นทาสของเศรษฐีทุกชาติขอให้เขาทำงานไถไร่ไถนาได้รวดเร็วเป็นพิเศษไถเพียงครั้งเดียวก็ขอให้ปรากฏรอยไถขึ้น7 รอยทั้งด้านซ้ายด้านขวาและตรงร่องกลางจากนั้นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ทรงกล่าวจงเป็นเช่นนั้นเถิดจากนั้นก็กระทำการอนุโมทนาด้วยคาถาของพระปัจเจกพุทธเจ้าและทรงอธิษฐานว่าขอให้พวกเขาได้เห็นพระองค์จนถึงภูเขาคันธมาศจากนั้นพระองค์ก็ทรงเสด็จเหาะกลับไปเมื่อกลับไปถึงภูเขาคันธมาศพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ทรงแบ่งภัตตาหารนั้นแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าอีก500 องค์และด้วยอานุภาพของพระองค์ก็ทำให้ครอบครัวของเศรษฐีได้เห็นทั้งหมดว่าข้าวที่พวกเขาใส่บาตรไปนั้นได้เป็นภัตตาหารแด่พระปัจเจกพุทธเจ้ามากถึง500 องค์เลยทีเดียวเมื่อเวลาผ่านไปภรรยาของเศรษฐีก็ได้ล้างหม้อข้าวและปิดตั้งเอาไว้เศรษฐีนั้นหิวมากจนหลับไปเมื่อตื่นขึ้นมาก็หิวหนักขึ้นอีกจึงได้ร้องถามภรรยาว่ายังพอเหลือข้าวตังก้นหม้ออยู่บ้างหรือไม่แม้จะรู้ว่านางได้ล้างหม้อข้าวจนสะอาดหมดแล้วแต่นางก็ไม่เอ่ยกับสามีว่าไม่มีข้าวเหลือนางบอกว่าขอเดินไปเปิดฝาหม้อข้าวดูก่อนในตอนที่นางเปิดฝาหม้อข้าวนั่นเองก็ได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นเพราะตอนนี้หม้อข้าวที่ว่างเปล่ากลับมีข้าวขาวเหมือนดอกมะลิอยู่เต็มหม้อนางก็เกิดความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งรีบเดินมาบอกสามีว่าให้เขารีบลุกขึ้นเสียเถิดแล้วเล่าเหตุการณ์อัศจรรย์นั้นให้ฟังว่าทั้งที่นางล้างหม้อจนหมดแล้วแต่กลับมีข้าวสวยสุกหอมกลุ่นอยู่เต็มหม้อเศรษฐีเองก็รู้สึกยินดีจากนั้นก็กินข้าวที่ภรรยาตักมาให้จนหมดส่วนภรรยาก็แบ่งข้าวให้กับลูกชายลูกสะใภ้ทาสและตนเองแต่ไม่ว่าจะตักข้าวเท่าใด
ข้าวก็ไม่มีวันหมดหม้อยิ่งไปกว่านั้นยุ้งฉาง 1,250 ยุ้งที่เคยว่างเปล่าบัดนี้ก็เต็มไปด้วยข้าวเปลือกภรรยาของเศรษฐีจึงได้ออกไปเป่าประกาศว่าตอนนี้ยุ้งฉางของเศรษฐีนั้นเต็มไปด้วยข้าวเปลือกหากใครต้องการข้าวก็ให้มารับไปได้เลยชาวชมพูทวีปจึงพากันเดินทางมายังบ้านของเศรษฐีเพื่อขอปันข้าวเอาไปกินและไม่ว่าจะแบ่งปันข้าวไปมากเท่าไหร่ยุ้งฉางของเศรษฐีก็ไม่เคยว่างเปล่าอีกเลยชาวชมพูทวีปนั้นได้อาศัยข้าวจากยุ้งฉางของเศรษฐีเลี้ยงชีพจนกระทั่งฝนฟ้ากลับมาตกต้องตามฤดูกาลอีกครั้งและทุกคนก็สามารถกลับไปทำไร่ทำนาได้โดยไม่ต้องอดอยากหรือเดือดร้อนอีกแต่กระนั้นความดีงามของเศรษฐีและครอบครัวก็ยังเป็นที่กล่าวถึงตลอดมาเมื่อเศรษฐีและครอบครัวได้สิ้นชีพลงในชาติภพนี้แม้จะต้องผ่านความทุกข์ยากลำบากมาจนแทบไม่มีกินแต่ก็ยังตั้งใจที่จะทำบุญและผลบุญที่เขาได้ทำนั้นก็ส่งผลให้เขามาเกิดในตระกูลเศรษฐีอีกครั้งในสมัยพระพุทธเจ้าสมณโคดมและได้ชื่อว่าเมนทกะเศรษฐีทั้งภรรยาลูกชายลูกสะใภ้และทาสผู้ซื่อสัตย์ก็ได้มาเกิดร่วมครอบครัวเดียวกันตามที่ได้เคยขอพรเอาไว้และเมนทกะเศรษฐีนั้นก็ร่ำรวยมากเพราะมีแพะทองคำผุดขึ้นมาจากที่ดินในบ้านของเขามากมายซึ่งเป็นแพะวิเศษสามารถดลบันดาลสิ่งที่คนต้องการได้โดยง่ายเพียงแค่ดึงเชือกจากปากแพะทองคำแล้วอธิษฐานเท่านั้นทั้งหมดนั้นล้วนเป็นผลบุญที่เมนทกะเศรษฐีและครอบครัวสร้างขึ้นด้วยความบริสุทธิ์ใจและทำเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริงในชาติก่อนนั่นเอง